บอสมันหมายถึงเปลือกไข่นะ อร่อยจริงเจเยอะแกะเองเลยไปกินด้วยมันอร่อยมากเดี๋ยวมีหนูอยู่นะว่าที่คุณสั่งทำให้มันดีหน่อย บอสมันหมายถึงเปลือกไข่นะ จ้าป้าตักเอาเฉพาะอีถั่วมันนะจ๊ะป้าลองชิมก่อนอย่างอร่อยอ่ะมันเป็นเลนทิวอร่อยจริงเจเฮ้ยเชอรี่ต้องเกณฑ์มาแล้วป้าเยอะลำจริงเยอะกินแบบนั้นอร่อยกว่าเยอะแบบนั้นอร่อยกว่าเยอะเต่าไม่กินแต่ตัวนี้เลยจานเชอรี่แม่งมาเพื่อสิ่งนี้ ก็วันนี้มันซับซ้อนเป็นพิเศษเอาโฟไม่โฟ ไม่รู้มันทำได้ไหมมันยังกลัวอยู่อุ้ยเหลืองมากเพราะมันเป็นตัวเหลือง ตัวเลี้ยงกับกะหรี่นี่ อาจจะต้องเอาน้ำไปราดเหมือนเดิมหรอป้าตอนที่มันอยู่ในจานเออ แกงแคมไข่เหลว ตามยังเชอรี่ตามยังน้องแต่ลูกเมนูเนาะกลิ่นโอ้เจี๊ยบน้อง พวกเข้าข้างตัวเองก็เหมือนกัน ป้าว่าห กลิ่นมันไม่พัดมา เอากินนะเอากินก็หอมเหมือนกัน นี่เดี๋ยวเปิดไว้เลยนะนี่เรามีไฟอันนั้นสองไฟแบบเวลาเขาต้มลาบเนี่ยเขาเดี๋ยวเข้ามันแตะมันไม่ได้ น้องจะไปแล้วว่าน้องจะไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวทีรีอีกเมนูหนึ่งลูกได้5 นาทียัง ย่างเลยต้องไปราดอ่ะ ได้ยัง ต้องไปราดแบบค่อยๆละเมียดละไมใส่จาน ยังหาแต่เอาขึ้นเถอะ ใช่ มันก็ล้ำแล้วมันไหม yes ป้า ก็ ก็ ผ่านไปแล้วกระบองอ่ะไม่ได้เลยก็ได้
มันดีเลยอ่ะ จานสวยด้วยประเด็นอ่ะแทนนูซ่าใช่จ้ะ บอกแม่ตอนพ่ออยากกินมะขามพ่อ